สอบครั้งที่หนึ่งทดสอบแยกเสียงกลองเสียงรบกวนและเสียงเคาะโต๊ะเสียงเคาะโต๊ะเสียงรบกวนรัวๆเลยรัวๆเลยเคาะโต๊ะคนละที่ฟิลเตอร์